สวัสดีครับมาถึง EP ที่117นี้แล้วนะครับผม EP ที่117นี้เรามาทำข้อความที่มีลายเส้นขวางอยู่ในตัวหนังสืออย่างนี้ดีกว่านะครับผมที่สำคัญนั้นมันสามารถแก้ไขได้ครับทำยังไงนั้นว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็ใช้ตัวหนังสือตัวเครื่องมือ Type Tool นะครับสร้างตัวอักษรขึ้นมาก่อนนะครับผมก็เป็นคำอะไรก็ได้นะครับที่ชอบนะครับผมเอาคำนี้แล้วกันนะครับเลือกฟอนต์หนาๆหน่อยก็ได้ครับกิวซานี้แล้วกันครับผมจะได้เห็นชัดๆดีนะครับจากนั้นเราก็ลบสีที่อยู่ในตัวหนังสือออกนะครับมาที่ Panel นี้ครับ Apparent นะครับผมเพิ่มสีให้เขาไปครับ Add New Fill เอาเป็นสีอ่อนๆก่อนดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวลายเส้นเนี่ยเราจะทำเป็นสีเข้มๆนะครับแล้วก็มาที่ Add New Fill อีกครั้งหนึ่งครับก็จะมี2 Add New Fill นะครับใน Add New Fill ในฟิลข้างบนนี้เราจะมาใส่เป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ลงไปนะครับตอนนี้เราก็จะมีตัวหนังสือแพทเทิร์นอย่างนี้มาแล้วนะครับจากนั้นเราเข้ามาที่ Add New Effect ครับแล้วมาที่ Path นะครับมาที่ Offset Path ครับเลือกเป็นลบ1ดูก่อนนะครับดูว่ายังห่างน้อยเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดห่างยังน้อยเกินไปก็ใส่2ไปครับลอง4ดีกว่าครับเห็นชัดดีก็กดปุ่มโอเคครับจากนั้นก็จะมาที่ Add New Effect อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ Distort and Transform มาที่ Transform ครับตรง Transform นี้ตรงให้เราคลิกตรง Transform Object ออกนี้นะครับแล้วก็ทำมาที่ Scale เนี่ยทำการย่อลงไปครับตัวลายเส้นข้างในมันก็จะค่อยๆลดลงมานะครับก็ทำไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับอย่างนี้ดีกว่าครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราตรง Transform Object นี้เราไม่ติ๊กเครื่องหมายออกนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องติ๊กนี้ออกครับเพื่อเขาจะได้ย่อลงมาครับนอกจากจะเป็นลายขวางอย่างนี้แล้วเนี่ยเราทำให้มี Movement การเคลื่อนไหวก็สามารถปรับองศาเขาได้นะครับอาจจะให้เขาเฉียงขึ้นอย่างนี้ไปสัก20องศาก็ได้ครับทำให้ตัวหนังสือมีลูกเล่นเข้าไปอีกถ้าเกิดพอใจแล้วก็กดปุ่มโอเคครับผมในส่วนของลายข้างในเนี่ยเราสามารถไปเลือกรูปแบบอื่นได้ตรงที่นี่นะครับมาที่ขีดแล้วก็มาที่ Open Swatch Library นะครับมาที่ Pattern นะครับผมเลือก Basic Graphic แล้วก็เลือก Basic Graphic Line นี่ครับอย่างเนี้ยตอนนี้เราใช้ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบเส้นนี้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราเลือกมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาที่ Panel Apparent นี้อีกครั้งหนึ่งและที่มาที่ Fill นี้ครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นที่เราเลือกมาใหม่นะครับมาดูผลลัพธ์กันนี่ครับผมเห็นไหมครับอันนี้อันใหม่ของเราเดี๋ยวเราทำการแยกให้เห็นชัดๆมาตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเราอาจจะเอาไปทำเป็นลูกเล่นแบบอื่นก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นใช้ฟอนต์ประมาณโบราณหน่อยก็ได้ครับผมเพื่อเขาจะได้ดูเข้มขังขึ้นมานะครับผม
ไหนๆแล้วก็ลองเอากลับไปเล่นดูได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยละกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ